เนี่ยมันคือเราเป็นรูปหลังเลยสบายดีวันนี้เขากำลังชี้ไปลองแพ้เนาะอันนี้คือมูของเขาโอ้มีแต่มูงามๆว้าวเบิ้งไอ้บ่าวแก้วเนาะนี่เนาะเสียมาทางนี้เลยดูอันนี้เนาะสาวคอปสว้าแย่งกูบ้าบ้างแย่งอันนี้กูบ้าบางวิ่งเฮ้ยอันนี้เจ้าทินนี่เจ้าทินตะแรงไปลิ้นซ้ายนี่นะเดี๋ยวนี้เขากำมาฮอตแล้วเนาะเดี๋ยวถ่ายยังน้อยถ่ายเขาเย้าเดี๋ยวลงเบื้องบรรยากาศรวมๆเจมเซียวเบอร์ไทยนำกับเทวันค่อยเบาก็ได้เดี๋ยวถ้าเอาเครื่องลงเดี๋ยวเขามาเบิ่งตอนลองไปI'm so happy.
รือมาฮอดแล้วเนาะนี่คือบรรยากาศโคตรเมื่อยเลยวิวโคตรงามเลยวิวแล้วกำลังเอาเรือขึ้นเนาะเดี๋ยวเขาก็ต้องย่างไปบนพักเป็นไงฟัน ปูนาวไล่ เมื่อยปะ เมื่อยไล่ใครที่เงื่อนตั้งแต่เรื่องฮอตไตนี่เข้าใจบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนตายแล้ว เดี๋ยวเขาก็ต้องย่างเมื่อยอีกอันนี้มูเขาเนาะสหายเฮ้ยหากันได้ดีว่าไอ้เจมกล้ามใหญ่แท้เจม โอ้ยย่างแล้วทางน้องหันน้อยมาแล้วเดี๋ยวนี้ ย่างเนาะตอนนี้ต้องย่างกับบนพักเพราะว่าเขาขี่เรือมาแล้วเขาต้องมาจอดบนนี่แล้วเขาก็ต้องย่างกับบนพักซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ไกลไรคอยย่างไป แรงๆคุณนะอาบน้ำทาดี เดี๋ยวเจอกันไหมตอนนี้เขากลับมาฮอดห้องแล้วเนาะโอ้โคตรเมื่อยเลยเดี๋ยวเขาสิเปลี่ยนเครื่องกันสำหรับการพายเรือกันคือชิมีได้เท่านี้แหละก็คือสิจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่ไปก่อนบ๊ายบาย